ำหรับอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในคลิปนี้นะครับสามารถช้อปปิ้งได้ใน Shopee เลยครับสวัสดีครับพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้มาลื้ออีกแล้วนะครับนะก็อยู่กับผมตัวนี้เป็น Ford Ranger นะครับตัว T4 นะเป็นตัว8ช่องนะครับนะเป็น 4 wheel นะก็ทีนี้มันมีปัญหานะครับคือการใช้งานเนี่ยพอใช้เนื่องจากว่าตัวเพลาเนี่ยมันหมุนตลอดนะแล้วประกอบด้วยยกด้วยมันทำให้ตัวยางหุ้มเพลาเนี่ยเสียบ่อยแล้วตัวเพลาเนี่ยเสียบ่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ปัญหาครับแก้ปัญหาง่ายๆเลยด้วยการสั่งตัวนี้มานะราคา1,000 กว่าบาทเองครับนะเป็นฟรีล็อกนะครับนะหรือท่านใดหามือสองก็ได้ครับนะมือสองก็เชียงกงน่าจะมีอยู่นะครับนะก็อันดับแรกเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวล็อกตายนะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับจริงๆก็ไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะครับนะผมคลายไปแล้วนะครับถอดออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นี่นะครับอันนี้เป็นเฟืองล็อกตายนะครับนะเป็นเฟืองล็อกเลยของเขาล็อกติดกับตัวนี้เลยนะครับไม่มีไม่มีฟรีอะไรทั้งสิ้นนะฮะล็อกแบบล็อกเลยนะครับนะวางไว้ก่อนจากนั้นก็มาคว้านทำความสะอาดนิดนึงเปลี่ยนจาระบีใส่จาระบีไปนะครับอะไรกันนี่โอเคเวลาซื้อก็ต้องนับฟันด้วยนะครับนับฟันตัวนี้ไปนะฮะนับฟันตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับไม่กล้าบอกเดี๋ยวผิดนะแต่ว่าเวลาซื้อเนี่ยซื้อคำว่าของ Ford Ranger นะครับปี99นะรู้สึกว่าเนี่ยครับพอใส่ฟรีล็อกปั๊บมันจะวิ่งอย่างนี้เลยนะเวลาเราปลดฟรีล็อกออกเนี่ยมันก็จะไม่จับนะครับเพลาก็จะไม่ขมุนนะเสร็จแล้วนะครับใส่จาระบีครับเมื่อตัดตัวสายรัดเคเบิลไทยออกแล้วเนี่ยมาร์กไว้ด้วยนะครับมาร์กไว้นะครับนะไม่งั้นเวลาใส่มันจะต้องหมุนหาอยู่อีกเดียวนะเดี๋ยวจะงงกว่าเปล่านะครับเพราะว่าเราต้องเปิดฝาใหม่อย่างนี้นะถ้าใส่ไม่ตรงมันก็ไม่ตรงนะครับไม่ลงนะนี่ครับต้องให้มาร์กตรงครับจากนั้นอัดจาระบีเลยครับ
ของที่เขาให้มากับโรงงานใส่มาให้นิดเดียวเองไม่รู้ใส่มาทำไมนะครับแค่นั้นหรือเธอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยพาเช็ดเอาแล้วก็มือเลยแล้วกันครับเสร็จแล้วมันจะมีรู2 รูเล็กๆนะครับใส่ให้ตรงนะครับตรงปั๊บมันจะเข้าปุ๊บเลยโอเคที่เหลือค่อยเช็ดออกจากนั้นหามาร์กอยู่นี่บอกว่าตอนอย่าลืมลืมไปนะครับบอกว่าตอนถอดเนี่ยอย่ากดเป็นฟรีนะต้องให้กดเป็นฟรีไว้นะครับห้ามกดเป็นล็อกนะเพราะกดเป็นล็อกมันจะดันครับเนี่ยครับเข้าไปแล้วจะระบีเต็มจากนั้นอีกอย่างนะครับเวลาจะใส่นะต้องซื้อน็อตมาต่างหากนะครับทีนี้ผมซื้อผิดนะครับน็อตความจริงแล้วต้องเป็นน็อตอย่างนี้น็อตอย่างนี้นะครับหัวอย่างนี้นะไม่งั้นขันไม่ได้ครับแต่ว่าผมซื้อผิดมาแล้วก็ใส่ไปก่อนชั่วคราวแล้วกันนะครับผมซื้อเป็นหัวแบบนี้มาหัวแบบนี้มันไม่มีที่ขันครับมันติดในมุมนี้ติดในตรงนี้ก็เลยขันไม่ได้ก็ใส่ไปก่อนชั่วคราวเช็ดครับเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับลักษณะการทำงานนี่ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับบิดนะบิดทางนี้ก็จะเป็นฟรีนะครับแต่มันจะไม่ฟรีทันทีหรอกนะสักรอบ2 รอบนะครับมันจะฟรีนะฟรีก็คือเผาจะไม่หมุนนะครับพอหมุนไปล็อกปั๊บจับเผาก็จะหมุนนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าบอกไว้เลยนะครับก่อนที่จะซื้อมาใส่นะต้องดูแม็กของท่านด้วยนะครับดูแม็กด้วยว่ามันเว้นช่องตรงนี้ไว้หรือเปล่านะครับถ้าไม่เว้นนี้ต้องไปคว้านนะถ้ารถไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่เป็นไรครับไปคว้านรูได้แม็กนะแล้วก็ไอ้นี้วัดไว้ให้เป็นช่องว่างประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปลองวิ่งกันดูนะครับสำหรับอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในคลิปนี้นะครับสามารถช้อปปิ้งได้ใน Shopee เลยครับ